สวัสดีครับผมวันนี้มาพรีเซนต์ซูเปอร์ทูเวย์ติดตั้งกับนินจา650นินจา650ครับผมอันนี้ครับชุดของทูเวย์มีรีโมท2ตัวกล่องคอนโทรลแบตเตอรี่สำรองแบตเตอรี่ใส่รีโมทเพื่อไม่เสียเวลาเราได้ติดตั้งให้ไปแล้วเรียบร้อยครับผมนี่ครับติดตั้งไปแล้วนี่ของซูเปอร์ทูเวย์นี่แบตสำรองตอนนี้เราจะมาดูการทำงานของมันครับผมล็อกคลายล็อกไฟเดียวจะขึ้นนะครับผมล็อกคลายล็อกกระพริบ2 ทีสามารถสั่งสตาร์ทได้โดยไม่ต้องใช้กุญแจครับผม1 เดียวกด2 ทีสตาร์ทไม่มีกุญแจนะครับผมไม่มีกุญแจบัตรดิเล่นได้ดับเครื่องโดยปลุกไฮล็อกนะครับผมเรียบร้อย650นินจาครับผมสตาร์ทเครื่องอีกทีครับไม่มีกุญแจนะครับผมดับเครื่องครับผมตัดไฟแล้วครับครับผมเดี๋ยวนะครับอันนี้กุญแจของมันถ้าสมมุติว่าเราล็อกเสร็จหรือยังลืมสมมุติเราลืมล็อกครับผมเข้ากุญแจผีหรือเหล็กสายตรงเปิดกุญแจเดี๋ยวนะครับเปิดกุญแจครับผมสตาร์ทรถขี่ไปวิ่งไปครับผมแต่ในรัศมีของรีโมทเทคโนกดดับเครื่องได้ทันทีพร้อมสัญญาณแจ้งเตือนหน้าบัตรไม่มีไฟครับผมรีโมทจะสั่นด้วยครับผมตัดไฟได้ทันทีแต่เวลาเราล็อกคลายล็อกแต่ถ้าเราลืมเรากลัวว่าเสียงดังจะหนวกหูคนอื่นเขาเราก็ล็อกเงียบครับโดยการกดปุ่มล็อกแช่ไว้ครับผมนี่ล็อกแล้วครับล็อกเงียบถ้าใครมาถูกตัวรถหรือจะมาขโมยรถตัวรถจะไม่ดังนะครับจะมีไฟเลี้ยวขึ้นแต่ที่มันดังที่ตีบุหรี่หมดแทนทั้งลองทั้งสั่นครับผมทั้งร้องทั้งสั่นครับอีกทีครับทั้งร้องทั้งสั่นตัวรีโมทเข้านะแต่ตัวรถจะมีแต่ไฟเลี้ยวขึ้นกลับไปละครับผมไฟเลี้ยวขึ้นอย่างเดียวตัวรีโมทร้องทั้งสั่น4 วิครับผมจะหยุดเองแต่ถ้าภายใน15 วิขยับครั้งที่2จะร้องเป็น15 วิแต่ถ้ากรณีเราล็อกเงียบแล้วถูกรถไม่ดังแต่ถ้ากุญแจผีหรือเหล็กตัวทีเปิดกุญแจดังทันทีครับผมดังทันทีแล้วครับฉะนั้นทุกครั้งจะต้องล็อกครับผมจะล็อกเงียบหรือล็อกดังก็ได้แต่ถ้าท่านอาจจะลืมหรือรีบท่านสามารถตั้งให้มันออโต้ล็อกได้โดยการกดปุ่มสายฟ้าค้างไว้ครับผมจะดัง2 ทีจะดัง1 ทีคือออโต้ล็อกทำงานแล้วครับผมหลังจากเราสตาร์ทด้วยรีโมท
หรือสตาร์ทด้วยกุญแจก็ไม่เป็นไรสตาร์ทดีหมดแล้วกันขี่ไปทำธุระเสร็จดับเครื่องครับตอนนี้เราดับเครื่องแล้วเราไปธุระเลยเราลืมล็อกครับปล่อยไว้ก่อน15 วิระหว่างนี้เราล็อกได้เลยแต่ถ้าเราลืม15 วิมันจะล็อกตัวมันเองครับผมล็อกแล้วครับผมซึ่งเราไม่ได้กดล็อกนะครับทีนี้ถูกรถกระดังเหมือนกันเดียวขึ้นครับผม1 เดียวครับผมสตาร์ทด้วยรีโมทของเทคโนนะครับโอเคครับมีอะไรสอบถามเทคโนได้ครับผม